สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับระบอบการปกครองที่เรียกว่าระบอบคอมมิวนิสต์กันนะคะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยออกมาพูดแบบนี้เนี่ยก็ไม่วายอาจจะโดนไล่จับได้แต่ว่าโชคดีที่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุค Enlightenment ยุคแห่งปัญญาเราสามารถศึกษาหาความรู้ได้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวใครจะมาจับเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันก็นั่นแหละค่ะเราก็จะพูดกันเรื่องระบอบคอมมิวนิสต์ค่ะทีนี้เรามาสำรวจกันนะคะว่าทำไมในยุคหนึ่งการเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยถึงได้น่ากลัวนะทำไมข้อหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยถึงใช้เป็นเครื่องมือในการป้ายสีคนอื่นได้อันนี้เรื่องจริงนะคะโรคกลัวคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นกันทั่วโลกเลยกลัวมากจนฆ่ากันเองตายมากกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์จริงๆตายซะอีกก่อนจะเข้าเรื่องนะคะเราก็มีโพลสนุกๆมาให้ลองทำกันค่ะคำถามก็คือว่าคุณผู้ชมคิดว่าคุณเข้าใจคำว่าคอมมิวนิสต์มากน้อยแค่ไหนคะ A ไม่รู้เลย B เข้าใจนิดๆ C เข้าใจมากๆโหวตเลยค่ะคำว่าคอมมิวนิสต์ว่ากันหยาบๆก็มาจากคำว่าคอมมูนนั่นแหละค่ะคำว่าคอมมูนเนี่ยมาจากภาษาฝรั่งเศสภาษาละตินภาษาอังกฤษก็คือเป็นคำพื้นๆในภาษาทางยุโรปเขาแปลว่ากลุ่มคนการรวมกลุ่มของคนการอยู่ร่วมกันของคนโดยมีการแบ่งปันทรัพย์สินพื้นที่ทรัพยากรร่วมกันซึ่งในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมีวิธีเหมือนกันนะคะก็คือเรียกว่าเป็นคอนเซ็ปต์กว้างๆในการอยู่ร่วมกันดีกว่าอุดมการณ์คอมมิวนิสต์อันแท้ทรูนั้นนะคะเป็นอุดมการณ์ที่เกี่ยวโยงกับเศรษฐกิจเป็นอย่างมากมีหลักการที่ฟังดูง่ายแต่ที่จริงแล้วแอดวานซ์มากๆนั่นก็คือไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้นและทุกคนเป็นเจ้าของทุกอย่างงงสิตกลงว่าจะเป็นเจ้าของหรือไม่เป็นเจ้าของกันแน่เอางี้ดีกว่าค่ะฟังดีๆนะคะสมบัติทุกอย่างเป็นของส่วนรวมทุกคนทำเพื่อส่วนรวมเพราะส่วนรวมคือทุกคนคีย์เวิร์ดคือการยกเลิกกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลของทุกอย่างเป็นของทุกคนเอาออกมากองรวมกันแล้วทุกคนก็ทำงานได้อะไรมาก็เอามากองรวมกันอีกด้วยเหตุผลและสติปัญญาอันล้ำเหลือของมนุษย์นะคะทรัพย์สินและผลประโยชน์ทั้งหลายก็จะถูกนำมาแบ่งปันกันอย่างเท่าเทียมและทุกคนก็จะมีความสุขไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบไม่มีใครต้องอดอยากไม่มีใครกอบโกยทรัพยากรไปเก็บเอาไว้มากๆคนเดียวเรียกว่าเป็นสังคมในอุดมคตินั่นเองค่ะไอเดียนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความเชื่อที่ว่าคนบนโลกมี2ประเภทคือพวกที่ถือครองทรัพยากรหรือเรียกง่ายๆว่านายทุนค่ะกับพวกที่ใช้แรงงานหรือเรียกว่าชนชั้นกันมาชีพนายทุนเอาเปรียบแรงงานให้แรงงานทำงานหนักแลกเงินเพียงเล็กน้อยนายทุนก็เอาเงินมาต่อเงินแล้วก็รวยเอาแรงงานก็หาเช้ากินค่ำไม่เคยได้ลืมหน้าอ้าปากแล้วก็ตายไปค่ะส่วนฝั่งตรงข้ามกับลัทธิคอมมิวนิสต์นั่นก็คือฝ่ายที่เชื่อในทุนนิยมเสรีและมีการปกครองในแนวประชาธิปไตยซึ่งมักจะมาคู่กันเสมอนะคะเพราะถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยมันก็เสรีลำบากไงคะจะเสรีได้เนี่ยการปกครองต้องเสรีก่อนเอาล่ะพวกทางทุนนิยมเสรีนะคะก็จะเชื่อว่าโลกของการทำงานใครทำมากก็ได้มากมือใครยาวสาวได้สาวไปความรวยไม่ใช่ความผิดความจนก็เช่นกันค่ะในโลกความเป็นจริงมันก็ต้องมีทั้งคนรวยคนกลางๆและคนจนง่ายๆแค่นี้แต่แนวคิดแบบคอมมิวนิสต์นะคะจะบอกว่าเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมเนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมชนชั้นทางสังคมทำให้คนได้เปรียบและเสียเปรียบคนชั้นล่างหรือชนชั้นกรรมกรเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างเป็นระบบทำให้เกิดมาเป็นแรงงานและแทบจะไม่มีทางเลื่อนชั้นทางสังคมขึ้นไปได้มีหน้าที่เกิดมาเป็นทาสนายทุนสร้างความร่ำรวยให้นายทุนแล้วก็ตายไปอีกแล้วค่ะหลายคนจะมองว่าคอมมิวนิสต์ไม่ชอบความเจริญหรือเปล่าไม่จริงนะคะไม่มีใครปฏิเสธความเจริญแต่คอมมิวนิสต์เนี่ยจะมองว่าความเจริญต้องได้รับการแบ่งปันออกไปอย่างเท่าเทียมมากกว่าจะทำยังไงให้เท่าเทียมคะก็นั่นแหละค่ะเอาทุกอย่างมากองรวมกันแล้วก็ช่วยกันสร้างความเจริญแบบเป็นหมู่คณะนั่นแหละค่ะคนที่มีทรัพย์สมบัติอยู่แล้วไม่ว่าจะน้อยจะมากได้ยินแบบนี้ก็ตกใจสิคะอยู่ๆจะมาเอาสมบัติเข้าไปแล้วบอกว่าต่อไปนี้ทุกอย่างเป็นของทุกคนบ้านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนกลัวคอมมิวนิสต์กันมากมายขนาดนี้คนที่มีอะไรจะเสียนี่แหละค่ะไม่แปลกเลยนะคะที่ชนชั้นปกครองทั่วโลกจะร่วมมือกันทำให้คำว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นคำที่น่ากลัวสยองขวัญผิดกฎหมายชั่วร้ายและเกิดการฆ่ากันขนาดใหญ่นั่นคือในยุคสงครามเวียดนามและสงครามเย็นในทศวรรษที่ 1960 จนถึงการล่มสลายของระบอบคอมมิวนิสต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นก็คือสหภาพโซเวียตในปี 1991 ซึ่งก็ล่มสลายด้วยตัวเองไม่ได้มีใครไปทำอะไรให้ล่มนะคะแล้วถามว่าทำไมถึงได้ล่มก็คงมีหลายๆปัจจัยนะคะแต่ว่าถ้าเรามองอุดมการณ์คอมมิวนิสต์อย่างเป็นอุดมการณ์จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีประเทศไหนเลยที่ปกครองระบอบคอมมิวนิสต์แล้วสามารถเดินทางไปถึงความเป็นสังคมคอมมิวนิสต์อย่างแท้จริงตามที่ได้ถูกวาดฝันเอาไว้
สังคมคอมมิวนิสต์ในอุดมการณ์ทุกคนเท่าเทียมกันหมดการตัดสินใจทุกอย่างมาจากการใช้เหตุผลและตรรกะไม่มีอารมณ์ไม่มีผลประโยชน์มีเพียงผลประโยชน์ของส่วนรวมเท่านั้นแต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยกว่าจะเปลี่ยนระบบสังคมจากทุนนิยมไปสู่ความเป็นไม่มีใครเป็นเจ้าของอะไรเลยอะค่ะมันจะต้องมีการปฏิวัตินั่นคือการเปลี่ยนแปลงสังคมอย่างพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินต้องบังคับคนเยอะต้องมีการยึดทรัพย์ต้องมีการส่งคนไปทำนารวมต้องมีการใช้ความรุนแรงเยอะมากคนที่ใช้ความรุนแรงไปแล้วมีอำนาจไปแล้วใครจะไปอยากปล่อยวางอำนาจนั้นล่ะคะจากแนวคิดที่เป็นอุดมการณ์สวยงามของการอยู่ร่วมกันเป็นสังคมอุดมคติก็เลยกลายเป็นการปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศต่างๆสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายเป็นคณาธิปไตยประเภทหนึ่งซึ่งก็คือระบอบเผด็จการอย่างหนึ่งเท่านั้นเองในส่วนของเศรษฐกิจก็บิดเบี้ยวไปมากเพราะเมื่อคนเราทำงานหนักไปก็ได้ส่วนแบ่งเท่าเดิมทำงานให้ตายก็ไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินแถมถูกปกครองแบบเผด็จการกดหัวเจ้าหน้าที่รัฐก็คอร์รัปชันหนักหน่วงไม่ต่างจากประเทศเผด็จการคนก็ไม่มีแรงขับเคลื่อนในชีวิตไปอีกก็อยู่กันไปวันๆทำงานเท่าที่จำเป็นพยายามเอาตัวรอดจากการอดตายก็หมดเวลาแล้วจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีประเทศคอมมิวนิสต์ประเทศไหนที่ไปสู่โลกแห่งยูโทเปียที่ฝันถึงกันได้เลยนะคะบางประเทศก็โดดเดี่ยวและกลายเป็นประเทศเผด็จการนิวเคลียร์แบบเกาหลีเหนือบางประเทศก็เลิกเป็นคอมมิวนิสต์ไปเลยอย่างเช่นสหภาพโซเวียตซึ่งก็ล่มสลายไปเรียบร้อยแล้วบางประเทศก็นำความคิดสุดโต่งมาทำให้เกิดความรุนแรงระดับฆ่าล้างคนประเทศตัวเองเลยอย่างที่เขมรแดงทำในกัมพูชาบ้างก็ใช้อุดมการณ์คอมมิวนิสต์ปลุกปั่นแย่งชิงอำนาจจนนองเลือดไปทั้งแผ่นดินอย่างเช่นตอนปฏิวัติวัฒนธรรมในจีนสังคมคอมมิวนิสต์ในระดับประเทศเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เคยเกิดขึ้นได้จริงเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะแต่แนวคิดคอมมิวนิซึมเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่มีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าได้ถูกปรับสมดุลโดยที่ไม่ต้องไปสุดทางก็ได้ไม่ต้องมีการถึงขนาดลุกขึ้นมายึดทรัพย์กันคนก็ยังคงเป็นเจ้าของทรัพย์สินได้ซึ่งเราเรียกว่าโซเชียลิสต์คือชนชั้นแรงงานเนี่ยควรได้รับส่วนแบ่งและประโยชน์ที่เป็นธรรมต่อตนเองในรูปแบบของสวัสดิการรัฐต่างๆหรือว่าการเก็บภาษีในอัตราที่สูงทำให้ไม่มีความเหลื่อมล้ำสูงจนแบบน่าเกลียดเกินไปมีการกระจายรายได้ทำให้ทุกคนในสังคมเนี่ยสามารถมีคุณภาพชีวิตในระดับสูงได้ตัวอย่างที่ดีก็คือพวกประเทศฝั่งสแกนดิเนเวียอะไรพวกนั้นนะคะก็ฟังเรื่องคอมมิวนิสต์กันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยก็มีโพลใหม่แล้วอยากจะมาถามกันว่าคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะคะคำถามคือว่าคุณคิดว่าโลกคอมมิวนิสต์ตามอุดมคติอย่างที่เมื่อกี้ได้เล่าให้ฟังไปของคาร์ล มาร์กซ์ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือไม่ A ไม่มีทางเพราะล้าสมัยแล้ว B ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้โหวตกันเลยค่ะพูดเรื่องคอมมิวนิสต์พูดเรื่องเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมพูดเรื่องเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมอะไรต่างๆมาอย่างยาวนานเนี่ยข้อคิดอย่างหนึ่งที่ได้มาแน่ๆเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศแบบไหนก็ตามการทำงานหนักเนี่ยไม่ได้ทำให้รวยเสมอไปแน่นอนไม่งั้นเนี่ยคนเป็นทาสก็ต้องรวยที่สุดแล้วถูกไหมคะถ้าเผื่อว่าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้จาก Spoke Dark นะคะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่คราวหน้ามีคลิปใหม่ๆดีๆคุณจะได้รู้ก่อนกดเลยค่ะ